มาจากแบบไม่มีอะไรเลยจากศูนย์นะครับมาจากศูนย์ไหมครับถ้าเรากลับไปจุดเดิมเราก็รู้สึกว่าเราเฉยๆที่เราสู้มามันเรามีคนที่รักแล้วก็หวังดีกับเราแล้ววันนี้ผมว่ามันแฮปปี้มากๆแล้วตอนนี้มันคือกำไรแล้วอะไรเงี้ยก็เกินฝันไปจริงๆครับเพราะว่าบุ๊กเคยบอกกับฟอร์ดว่าบุ๊กอะแค่มีคนติดตามบุ๊กแบบจำนวนหนึ่งบุ๊กก็ดีใจมากแล้วครับคุณเป็นเพื่อนกันมาปกติใช่ไหมแล้วพอคุณมาทำงานแล้วยิ่งมันเป็นโปรเจกต์แบบบอยเลิฟด้วยการที่เราสนิทกันมามากๆมันละลายกำแพงตรงนี้ยากไหมบุ๊กว่าช่วงแรกยากครับผมว่ายากจำได้เลยว่าเข้าซีกับฟอร์ดครั้งแรกครับที่เป็นฉากคิสกันปุ๊บเสร็จก็ไปนั่งแยกมุมกันแล้วก็ห่างไป5 วันจุบกันเสร็จผมไปนั่งมองเพดานอยู่บ้านเลยป่ะกูไปนั่งอยู่เงี้ยยังไงนะสวัสดีค่ะตอนนี้คุณอยู่กับแอนทองประสมนะคะและรายการแพลทอล์กทีวีพื้นที่ชีวิตของแขกรับเชิญคนพิเศษตัวจริงจากทุกวงการที่จะชวนทุกคนมาเจาะลึกประสบการณ์และความคิดผ่านจุดเปลี่ยนของชีวิตให้เติบโตไปพร้อมๆกันในแบบ empowering conversation ค่ะแพลทอล์กทีวี EP นี้นะคะขอต้อนรับฟอสจิรัชพงษ์และบุ๊กกสิเดชค่ะสวัสดีค่ะฟอสบุ๊กสวัสดีครับโอ้โหคุณ2คนนี้ตัวติดกันตลอดเลยนะครับนี่คือทำงานกันมา10 ปีแล้วใช่ไหมโอ้ประมาณ5-6ในวงการคือที่ทำด้วยกันเนี่ยคือ5 ปีใช่ครับแต่ว่าแต่ทั้งคู่เนี่ยรวมระยะเวลาการทำงานมาแล้วนี่เกือบ10 ปีไหมก็ประมาณนั้นหมายถึงว่าตาย้อนอ๋อค่อยๆมาลุ่มๆดอนเป็นไงบ้างคะ10 ปีที่ผ่านมาไหนรีวิวตัวเองให้ฟังหน่อยว่ามันเกิดการเติบโตหรือเปลี่ยนแปลงในชีวิตยังไงบ้างถ้าช่วงก่อนก็เมื่อก่อนก็จะเป็นเด็กแคสงานใช่ไหมครับคือผมมาเริ่มจากการแบบว่าไปถ่ายแมกกาซีนแล้วก็ไปโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยครับโฆษณาแล้วก็ไปรายการบ้างแล้วก็ได้มาแคสซีรีส์เข้า GMMTV อะไรอย่างเงี้ยครับก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันก็สนุกดีแล้วพอมาตอนนี้10 ปีผ่านไปมองกลับไปเห็นตัวเองในตอนนั้นรู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นเยอะไหมก็โตขึ้นบ้างครับก็เรายังรู้สึกว่าเรายังเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นอยู่อะไรเงี้ยหมายถึงวิธีคิดการรับงานมันเปลี่ยนไปไหมมุมมองการเลือกงานของเราก็ถ้าเป็นอย่างตอนนี้ผมก็ยังรู้สึกว่าเรายังแบบยังใช้ร่างกายได้เยอะอยู่ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเกี่ยงงานเท่าไหร่ครับเหรอคะใช่ครับเพราะสู้หมดอะไรเงี้ยเป็นคนแบบ energy เยอะแล้วลักษณะงานที่แบบเวลาเขาติดต่อเรามาถ้าตอนเด็กๆอย่างถ้าเทียบกับพี่เนี่ยพี่จะแบบอะไรก็รับไว้ก่อนแต่พอเราเริ่มโตขึ้นมาสักนิดนึงเราเลือกได้อะเราจะรู้ตัวเองว่าเราเหมาะหรือชอบหรือไม่ชอบอะไรอ่ะอันนี้ฟอสตรงนี้ฟอสเปลี่ยนไปไหมครับผมตอนนี้ก็ถ้าสมมติว่ามันมีออปชันแบบงานที่แบบว่าโอเคงานนี้แบบมันเข้ามาชนพร้อมกันเราก็จะเลือกสิ่งที่เราแบบตอบโจทย์เรามากกว่าแต่ว่าถ้าในวันที่ว่างแล้วไม่ได้มีอะไรทำอย่างเงี้ยเราก็ถ้าวันนี้เราก็ยังไหวอะไรเงี้ยแล้วก็0 กับ 100เราก็ไป100ดีกว่าค่ะใช่เพราะว่าเดี๋ยวค่อยไปพักตอนที่แบบดรอปลงมากว่านี้ก็ได้อะไรเงี้ยอย่างช่วงนี้เรายังทำงานมันก็สนุกเหมือนแบบเวลาเราไปทำงานเราก็ได้เจอเพื่อนเจอพี่อะไรเงี้ยมันก็เหมือนแบบว่าเราไปเที่ยวอะไรเงี้ยคิดอย่างนั้นมากก็เลยไม่ค่อยเหนื่อยกับการทำงานเพราะว่าแบบเวลาไปทำงานก็เจอบุ๊กเจอคนนู้นคนนี้อย่างเงี้ยเราจอยครับเราก็เลยไม่ได้โฟกัสว่ามันต้องเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยมันสนุกดีก็เรียกได้ว่าค่อยๆเป็นสเต็ปมาเนาะใช่ครับแล้วของบุ๊กนะครับเป็นไงบ้างเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมตั้งแต่วันแรกที่เข้าวงการมาจนถึงตอนนี้เอาจริงเยอะมากครับเยอะมากคือเอาจริงบุ๊กไม่เคยคิดจะเข้าวงการเลยครับพี่อันไม่ได้อยากเป็นนักแสดงเหรอไม่เคยคิดในหัวเลยครับเพราะว่าตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยบุ๊กก็จะถูกสอนมาว่าตั้งใจเรียนนะโตไปก็อายุ90เราใช่ไหมเป็นหมอวิศวะอะไรเงี้ยเป็นแบบเภสัชเป็นทันตแพทย์อะไรเงี้ยครับผมใช่เราก็ถูกปลูกฝังมาตลอดว่าโตไปเราต้องไปเป็นสายวิทย์นะเพราะว่าด้วยความทั้งพ่อทั้งแม่ครับก็เป็นพ่อก็จะเป็นแบบสายวิทย์แม่ก็จะเป็นแบบบัญชีอะไรเงี้ยครับก็เป็นแบบเขาเรียกว่าสายอาชีพเลยครับใช่ซึ่งก็ไม่ได้ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กว่าการเป็นนักแสดงหรือว่าการอยู่ในวงการบันเทิงมันต้องไปยังไงใช่ก็ไม่เคยคิดเลยครับแล้วพอตอนได้เข้ามาตอนแรกก็คือการเลือกรับงานก็คือไปตามที่ผู้ใหญ่เสิร์ฟมาให้ก็มีอะไรก็รับหมดอะครับบุ๊กจำได้เลยว่างานแรกของบุ๊กคือ 2,000 ครับแล้วบุ๊กดีใจมากพี่ได้เงินมา 2,000 บาทใช่ตอนนั้นบุ๊กถ่ายอะไรอะคะคือตอนนั้นยังไม่ได้เข้าวงการอะไรนะครับก็คือไปเรียนพิเศษแหละแล้วก็แบบว่ามีคุณครูเขาว่าเห็นว่าหน้าตาดีเหรือมั้งอะไรเงี้ยใช่ก็เขาก็ชวนไปถ่ายพวกแบบเหมือนเป็นโปรโมทอะไรเงี้ยครับใช่ก็ได้มา 2,000 น้ำตาไหลไหมโอ้โหบุ๊กดีใจมากครับเพราะบุ๊กก็มีรองเท้าที่บุ๊กอยากได้อยู่คู่นึงใช่ปะบุ๊กก็เอา 2,000 นั้นไปจ่ายเลยซื้อรองเท้าเลยใช่ครับบุ๊กก็บอกว่าพี่ครับถ้าสมมติมีงานแบบนี้อีกบุ๊กขออีกนะครับอะไรเงี้ยแฮปปี้ครับแล้วพอหลังจากนั้นผ่านมาเกือบ10 ปีจนถึงวันนี้ค่ะที่ทำงานมารู้สึกตัวเองโตขึ้นยังไงบ้างโอ้ก็เปลี่ยนไปเยอะครับจริงๆบุ๊กเป็นคนแบบว่าไม่กล้าแสดงออกเลยครับพี่แอนใช่แล้วก็เป็นคนกล้ามากขึ้นก็กล้ามากขึ้นครับแล้วก็เอ
เอาจริงๆบุ๊กเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองด้วยครับถ้า จริ เป็น งป่ะในตอนนั้น ในตอนนั้นครับ แต่ตอนนี้คือ ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว ดี ครั ขึ้ บ นแล้ว ใช่ด้วยเราอยู่ในวงการแล้วเราต้องแบบต้องกล้าคุยต้องกล้าแบบมั่นใจบางทีแบบว่าเราเจองานที่มันแบบตื่นเต้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับเราก็แบบต้องมุ่งไปแล้วอะไรเงี้ยต้องมั่นใจแล้วอะไรเงี้ยครับมันก็เหมือนฝึกความกล้าในตัวเราไปด้วยเนอะแล้วถ้าให้รีวิวฟอสนะคะรู้สึกว่าฟอสเขาเปลี่ยนไปไหมในฐานะที่คุณแบบรู้จักกันดีมาก โอ้โหเปลี่ยนไปเยอะครับ แล้วเล่าหน่อยเพราะเขาอาจจะดีแคลร์ตัวเองได้ไม่เคลียร์มากแล้วให้คนที่อยู่ใกล้ตัวเป็นคนช่วย ให้คนอื่นช่วย พูด บอก ดีกว่า ใช่ไหมครับ ว่าเขาดูเปลี่ยนไปไหมจากเท่าที่คุณทำงานกับเขาเหมือนตั้งแต่วันแรกเลย จริงๆ สมัยเด็กๆบุ๊กกับฟอร์ดนะครับเป็น ค่ะ เป็นเพื่อนกันตั้งแต่อนุบาลแล้วครับ อืม ใช่ก็รู้จักกันมาแบบเห็นกันมาตลอดอะไรเงี้ยครับใช่ก็ก่อนฟอร์ดจะเป็นแบบเด็กอะไรนะแบบซนๆนิดนึงอะไรเงี้ย ค่ะ เด็กซ่าๆอะไรอย่างเงี้ย ซ่าๆคุณครูก็จะเป็นห่วงอะไรเงี้ยครับ ทำไมครูก็เป็นห่วงคืออะไรคะ แบบว่าเด็กๆก็จะซ่าอะไรครับซ่าหน่อย คืออย่างบุ๊กกับบุ๊กจะแบบว่าเรียนห้อง เรียบร้อย คิงอะไรอย่างเงี้ย เรียนเก่ง เรียนเก่งเลยเรียนเก่งกิจกรรมเด่นหน้าตาดี เป็นเดือนโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ เป็นเด็กแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นลูกตัวอย่างอ่ะ อ่า ใช่อย่างผมนี่จะเป็นฟีลแบบเรียนก็ให้มันผ่านๆไปติดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยชอบอยู่กับเพื่อน ค่ะ อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ คือคนละเฉดเลย คนละเฉดเลย คนละเฉด ค่ะ แล้วตอนนั้นคุณเป็นเพื่อนสนิทกันไหมถึงคุณจะรู้จักกันที่โรงเรียน อยู่คนละกลุ่มค อยู่ รับ คนใช่ครับใช่ แล้วมารู้ได้ไงว่าเพื่อนเราในวันนั้นคือคนนี้ตอนอนุบาลจำได้เหรอพอโตมาเรา ก็เราเหมือนใช้ชีวิตมาด้วยกันตลอดอะครับ อ๋อ หมายถึง มาจนถึงเมื่อไหร่คะ แยกกันตอนมหาลัยครับ คือตั้งแต่อนุบาลจนถึงมหาลัยคุณก็เรียนด้วยกันมาตลอดเลยเหรอ ใช่ เพราะว่าเราขึ้นรถตู้ ขึ้นรถตู้กลับบ้าน คัน ด้วย เดียว กัน กันอะไรเงี้ยครับ บ้านเราใกล้กัน อ๋อ ก็ ใช่ครับ เลยแบบเห็นหน้าเห็นตามาตลอดเลย ใช่ก็ไม่เคยลืมกันเลยเนี่ย ค่ะ เพราะเห็นกันมาตั้งแต่เด็ก แล้วมันมีช่วงหายกันไปไหม มหาลัย มหาลัยครับ พอมหาลัยก็แยกย้าย ใช่ครับ แล้วกลับมาอีกทีก็คือได้มาทำงานในวงการด้วยกัน ใช่ครับใช่ โดยไม่รู้มาก่อนด้วยว่าจะได้มาเจอกันใช่ไหม ใช่ครับใช่ เป็นยังไงคะวินาทีนั้นสองคนที่รู้ว่าจะต้องทำงานด้วยกัน เล่า เองอีกแล้วเหรอหรืออะไร ตลก เงี้ยมีไห ต ม ลกตลก ใช่ครับ ใช่ ความรู้สึกอยากขอสักคนละประโยคเลยไหมตอนเจอกันครั้งแรกอ้าวฉันต้องมาเจอคนนี้นี่ความรู้สึกมันเป็นไง เนี่ยผมกับบู๊ยังจำได้เลยแบบ ว่า ยังไม่ลืมเลย1 2 3นะ1 2 3เอ้านี่มึงเหรออะไรอย่างเงี้ย ผิดหวังหรือว่ายังไง ไม่เราดี จริง ใจ ๆอาจจะออนไม่ได้แต่เฮ้ย อะไรอย่างเงี้ยไอ้เชียเอ้า เอ้ามึงเหรอไอ้ฟอส อะไรอย่างเงี้ย ฟิลนั้น ใช่ครับ จริงมันเป็นข้อดีนะ คนที่สนิทกันแล้วก็ได้มาทำงานด้วยกัน คุยกันง่ายครับ ใช่ไหมคะ มันก็เลยกลายเป็นแบบจูนกันเร็วเหมือนกันเนาะ ใช่อุ๊ยแต่ว่าเราก็ไม่ได้จูนกันเร็วนะ ค่ะ แต่ว่า first impression คือแบบอ๋อเราสบายใจแล้ว รู้ ใช่ จัก ว่า กัน เราเคยเห็นหน้าเห็นตากันอะไรเงี้ยน่าจะแบบไม่ได้ยากอะไรเงี้ยใช่ แล้วคุณว่าการที่เราสนิทกันมากมันมีข้อดีข้อเสียยังไง ผมว่าถ้าอย่างเป็นช่วงแรกๆ เราก็มันเป็นช่วงแบบที่เราต้องมาทำงานด้วยกันมันก็มีระยะเวลาที่ว่าปรับตัวกันค่อนข้างเยอะ ค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เราโตมาไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเราจะมี mindset กันคนละแบบวิธีคิดกันคนละมุมมอง แต่ไม่ได้หมายความว่ามุมมองไหนผิดนะครับ แค่ปลายทางมันไปสู่เป้าหมายได้ แต่ระหว่างทางอ่ะเราคนละฟังก์ชันกันอะอะไรอย่างเงี้ยใช่มันอาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้าง แต่ว่าพอสุดท้ายแล้วเหมือนว่าสุดท้ายแล้วเราอะอยากให้งานมันออกมาดี คือทุกสิ่งทุกอย่างอะเราอะหวังดีต่อกัน ผมจะบอกกับบุ๊กเสมอว่าบุ๊กกลัวอะไรก็ตามแต่ที่กูทำอะเรากลัวหวังดีนะอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยบุ๊กก็บอกกูก็เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ มี ว่า ดราม่ากันบ้างไหม โอ้โห โอ้มีทุกปีฮะ ผ่านกันมาเยอะเหมือนกันครับ ใช่เป็น หรอ ซีซั่นเล็กๆอุ่น คือ อะไร ยิ่ง อะ ใหญ่ เช่นอะไรอะ ด้วยความสนิทกันด้วยอะครับ อืม ใช่ครับ มัน ใช่ มันพี่อันเก็ตฟิลแบบว่าเราทำงานกับเพื่อนสนิทไหมครับ อืม บางทีเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราพูดอะไรกับเขาได้ อ๋อก็แทงตรงเลย ใช่ก็แทงตรงเลยแต่ว่าอาจจะเป็นแบบว่า ถ้าสมมติคนที่เราไม่ได้สนิทด้วยบางทีเราอาจจะอ้อม ถนอมคำพูดหน่อย ใช่ใช่แต่ว่าพอเป็นตรงปุ๊บบางทีด้วยการทำงานนะครับ มันความคิดเห็นมันต่างกัน ใช่ มีบ้าง ใช่ อยู่แล้วครับ มันก็เลยแบบ แล้วเป็นไง ทะเลาะกัน คะ บ้าง เขาก็โกรธ พี่แอนลองเดาไหมว่าใครเป็นฟิลแบบตรงๆแบบว่า ลองเดาไหมฮะ ถ้าให้เดาโดย ค จากคาแรคเตอร์ข้างนอกพี่คิดว่าฟอสอ่ะจะต้องเป็นแนวแทงตรงกับเขาไม่ใช่ใช่ไหมกลายเป็นบุ๊กเหรอ บุ๊กว่าตอนนั้นก็น่าจะตรงทั้งคู่นะ จริงแล้วป่ะ แข่งตรง ใช่ครับ คู่เลย ใช่ เหรอ แต่ก็ค่อยๆปรับกันมาครับ ก็พยายามหลัง ใช่ ๆก็เริ่มอ้อมกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วทะเลาะกันบ่อยแหละ บ่อยครับ บ่อยครับ แต่แป๊บเดียวก็หายไหม แล้วแต่เรื่องครับ ยังมีเรื่องไหนยังคาใจอยู่ไหมอ่ะ ไม่มี ไม่ได้เคลียร์ ตอนนี้ กัน ชิลลิ่งแล้วตอนนี้ อ่า โอเคแล้วสบาย แต่ว่าช่วงแรกมันจะเป็นเหมือนช่วงเราปรับตัวครับ ค่ะ ใช่ในความสัมพันธ์ใหม่อะไรเงี้ยมันก็จะฟีลแบบ เอ๊ะทำไมเขาทำอย่างนั้นทำไมเขาไม่ทำอย่างนี้ คือเหมือนหมายถึงว่าเราทั้งคู่คาดหวังกันมากเกินไปว่า แต่ละคนต้องเป็นแบบอย่างที่เราต้องการคือภาพตอนนั้นภาพเรามันใหญ่อะ ค
ค่ะ เราก็เลยคาดหวังไว้สูงอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ อันเนี้ยพี่อยากรู้เองในฐานะที่เป็นผู้หญิงแล้วกันเนาะคือหมายความว่าคุณเป็นเพื่อนกันมาปกติใช่ไหมแล้วพอคุณมาทำงานแล้วยิ่งมันเป็นโปรเจกต์แบบบอยเลิฟด้วยอ่ะใช่ไหม ครั คะ บ ข้างในมันต้องปรับจูนการสื่อสารความสัมพันธ์ทางความรู้สึกอ่ะค่อนข้างเยอะเลยนะหมายถึงจะมองให้เราเกิดความรู้สึกอย่างนั้นน่ะ เป็นตัวละคร ใช่ ใช่ไหมครับ ใช่เป็นตัวละครมันยากไหมคะในการที่เราสนิทกันมามากๆมันละลายกำแพงตรงเนี้ยยากไหม บุ๊กว่าช่วงแรกยากครั ผ บ มว่ายาก ก็บุ๊กจำได้เลยว่าเข้าซีนกับฟอสครั้งแรกอะครับ ต้อง ที่เป็นฉากเลิฟซีน kiss กันเลย คิสกันอะ รู้สึกยังไง ก็ซุบกันเสร็จก็ไปนั่งแยกมุมกันอย่างเงี้ยแล้วก็ ยังไง แล้วก็ห่างไปอีก5 วันค่อยมาคุยกันแบบฟอสวันนั้นแบบว่า วันนั้นรู้สึกอย่างนั้นนะแบบกูกลับไปบ้านอะไรเงี้ยแบบไปนั่งแบบ คิดทบทวนตัวเองใช่แล้วฟอสก็เป็นอะไรเงี้ย ผมก็เป็นผม ก็ยัง อะ เป็นเรื่องตลกกันอยู่เลย ใช่แบบวันนั้นจำได้เลยกลับบ้านถ่ายจุบๆกันเสร็จ ผมไปนั่งมองเพดานอยู่ที่บ้านเลยป่ะ ได้ถูกเปิดโลกเนี้ยเหรอ กูไปนั่งอยู่อย่างเงี้ย อะไรวะเนี่ย ยังไงนะ เกิดมา 24 ปี เออ ใช่ครับ แบบโอ้จูบผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย เออ มันเป็นฟีลลิ่งนั้น ค่ะ คือโอเคเรายอมรับว่า คือเราอะตั้งใจทำงานอยู่แล้ว ค่ะ หมายถึงว่าเราอะเตรียมตัวเตรียมใจทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเนี่ยคืองานที่เราจะทำอะไรเงี้ยแต่ว่าพอถึงแบบหน้าซีนจริงพอมันทำไปมันก็เป็นฟีลลิ่งที่มันค้างอยู่อะไรเงี้ย ค่ะ มันก็คิดแต่สุดท้ายแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็เป็นคนที่หวังดีต่อกัน เราเป็นเพื่อนกัน ก็ไม่เป็นไรเนี่ยเราก็รักกันปกติอะไรเงี้ย ค่ะ แต่ว่าแค่มันเขาเรียกว่าความไม่ชินแล้วกันมันเป็น ค่ะ ความเปลี่ยนแปลงเพราะเราก็ไม่เคยทำอย่างนี้มันเป็นสิ่งใหม่ เพราะฉะนั้นผมว่ามันไม่แปลกที่เราจะแบบรู้สึกประหม่าอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกตื่นเต้น ก็คือจริงๆว่าความเป็นตัวละครมันก็นำพาเราไปได้เนื้อะพอ ด้วย เขาจริ ใช่ ง ครับ ๆ แต่โอเคในเรื่องของการสัมผัสมันอาจจะมีบ้างที่เราจะต้องแบบ ครั้ มัน ง เกิด แรก ถูกเปิดโลก ด้วย ใหม่ ครั้งแรก ใช่พี่แค่อยากรู้ไอ้คนถ้าคนไม่สนิทกันเลย พี่ว่ามากันแบบว่างๆทั้ง อาจ คู่ จะง่าย มันอาจจะ กว่า ง่าย ด้วยซ้ำ ไง อืม ใช่ไหมคะอย่างพี่ ใช่ ถ้าพี่จะไปใครพี่นัทมีเลียอย่างเงี้ยนะคะ สมมติเป็นเพื่อนกันอยู่ดีๆแล้วพี่มาเล่นด้วยกันเนี้ย ก็ เป็นหญิงพี่ก็อาจจะต้อง พี่แอนก็มีนิดนึงเหมือนกัน พี่ ใช่ไหม อาจจะต้องจูนเยอะเหมือนกันก็เลยอยากรู้ว่าอาการมันเป็นยังไง ใช่ ฟิลนั้นเลยครับ ค่ะ ฟินั้น แล้ว เย ในเรื่องของนอกจากความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นบ้างหรือความดราม่าอะไรอย่างเงี้ยในด้านของการซัพพอร์ตซึ่งกันและกันมีบ้างไหมคะคนไหนเป็นฝ่ายที่อ่อนแอกว่าทางด้านจิตใจสองคนเนี่ย บุ๊กคิดว่าน่าจะบุ๊กนะครับ เหรอบุ๊ก ใน นี้กว่า ในช่วงแรกครับ ค่ะ ใช่เพราะว่าบุ๊กรู้สึกว่าด้วยฟอร์ดเขาผ่านโลกมาเยอะด้วยครับ ตอนที่ช่วงแรกๆอะครับ ค่ะ ผ่านโลกผ่านการทำงานมาเยอะกว่าอะไรเงี้ยบุ๊กก็จะเหมือนแรกๆจะให้ฟอร์ดคอยปลอบอะไรเงี้ยครับแบบว่าสมมติทำงานอันนี้ผิดพลาดนะบุ๊กด้วยความที่ไม่เคยทำงานนะครับ อืม ใช่เป็นเด็กเรียนมาตลอดไม่เคยทำงาน พอมาทำงานแล้วรู้สึกผิดพลาดเราบุ๊กเป็นคนที่ หักคะแตัวเองเนอะ ย้ำๆเลย ใช่เป็นคนแบบ ย้ำ เป็นคนเหมือนแบบทุกอย่างต้องถูกต้องอะไรเงี้ยด้วยความที่ ค่ะ เราเรียนมาแบบนี้ครับ แล้วเพื่อนเขาบอกเรายังไงคะ ก็แบบเฮ้ยช่างแม่ ช่าง งไป ก็คำนี้มันก็เคลียร์สุดเนาะ ใช่ครับก็มันก็ผมรู้สึกว่าถ้าเราพลาดแล้วไงอะก็เรายังมีโอกาสทำสิ่งนี้ใหม่ก็ทำไปสิ ค่ะ แต่สุดท้ายแล้วถ้าสมมติว่าโอเค วันนี้เราทำดีที่สุดแล้ว นี่ก็คือเราทำดีที่สุดแล้ว จะให้ทำยังไง จะไปคิดจมปักกับมันก็ไม่ได้ เรายังมีเวลาอีกตั้ง365 วันในการทำงานชิ้นอื่นให้มันดี เราก็เรียนรู้จากข้อผิดพลาด แล้วก็จดอันเนี้ยไว้ว่าเราพลาดตรงนั้นเพราะอะไรพอเวลาเรามารีมายด์จะได้รู้ว่าอ๋อวันนั้นฉันพลาดสิ่งนี้เพราะแบบนี้วันข้างหน้าเราจะได้รู้ว่าฉันจะไม่พลาดอย่างนั้นอีกแล้ว ค่ะ ก็ให้มันพลาดสักครั้งอะไรเงี้ยหรือถ้ามันพลาด2 ครั้งก็3 ครั้งก็ไม่เป็นไร คนเรามันก็ต้องพลาดอยู่แล้วเราเป็นมันชีวิตมันคือมนุษย์นะครับ ค่ะ มันเหมือนเราล่องเรือที่มันต้องแล่นไปในบนทะเลอะเนี่ยมันก็ต้องเจอคลื่นเจออุปสรรคอะผมว่ามันปกติอะนั่นแหละคือความสนุกใช่ แล้ว ไม่อ เขา ยาก แล้วเขาเชื่อคุณไหมเหมือนว่าสิ่งที่คุณปลอบเขาไปเนี่ยก็ เชื่อ เยียวยาเขาได้ ให้กำลั ใช่ ง ไหม ใจเลยครับใช่ หลังๆบุ๊กก็อย่างนี้เหมือนกันครับบุ๊กก็ช่างแม่งอะไรเงี้ยครับ อืม ช่างแม่งให้เยอะขึ้นนะครับบุ๊กว่าคำนี้เอาจริงๆมันใช้ได้จริงๆนะครับ อ่า แต่ว่าใจเรามันก็ต้องช่างแม่งจริงๆไม่ใช่เรา ค่ะ พูดบอก ปล่อย ช่างแม่งแล้วเราไม่ได้แบบปล่อยจริงๆนะครับ ก็ต้องล้างไพ่กันจริงๆนะ ใช่ ล้างความรู้สึกจริง ๆ แล้วทางฝั่งของฟอสมีอะไรที่บุ๊กห่วงเขาหรือแนะนำเขาบ้างไหมคะ ถ้าหัว เขามี ฟอ จุด ส อ่อนของฉันตรงไหนบ้างไหมอ่ะ ถ้าบุ๊กว่าถ้าอินไซด์เลยนะ ค่ะ จริงๆฟอสเป็นคนเปราะระดับหนึ่งแบบข้างในอะครับ ค่ะ อืม ใช่แต่ว่าเขาจะหุ้มไปด้วยเปลือกแข็งอะไรเงี้ย ค่ะ ใช่ก็แค่เป็นห่วงว่า ถ้าสมมุติเราไม่ได้มีที่ระบายที่แบบ กลัวเขาเก็บหนักไปหน่อย ใช่ครับ อืม ประมาณนั้น แต่เขาพูดกับคุณไหมถ้าคุณไม่ไปง้างเนี่ยเขาจะมาระบาย นาน ไหม ๆทีจะหลุดออกมา เป็นบางเรื่องเลยครับ บาง เป็นบางเรื่อง คือพื้นฐานเป็นคนไม่ค่อยแบบเล่าอะไรให้ใครฟังอยู่แล้ว เรารู้สึกว่าสิ่งเนี้ยเราเจอเอง เราประสบภัยกับมันเอง เราไปเล่าให้คนที่เขาไม่ได้มีประสบการณ์เดียวกับเราฟังอ่ะ
เขาก็ไม่เก็ตหรอกว่าแบบมันฟีลลิ่งเป็นไงแต่บุ๊กจะเป็นฟีลว่ามีอะไรก็เล่าให้ฟังได้นะอย่างน้อยการคุยกันอ่ะมึงก็สบายใจไงเพื่อนจะได้ไม่ต้องแบกไว้คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต่างกันครับเพราะบุ๊กจะคิดว่าถึงคนคนนั้นจะไม่ได้รู้สึกว่าประสบพบเจอมาแต่ว่าอย่างน้อยเขาก็เป็นเพื่อนรับฟังได้อะไรอย่างน้อยก็ให้ระบายใส่เรามาใช่ครับทั้งคู่มีเรื่องที่ต่างฝ่ายต่างเป็นห่วงกันเรื่องไหนมากที่สุดคะถ้าอย่างผมก็คือผมมารู้ว่าบุ๊กเป็นคนเหมือนแบบว่าชอบกดดันตัวเองอะไรเงี้ยคือบางทีแบบรับมาเยอะมากเกินไปแล้วแบบวางยากมากแรกๆวางยากมากสมมติว่าเจอเรื่องนี้อยู่อีกเดือนนึงยังคิดอยู่เลยแล้วเราต้องแบบเป็นคนสติ๊ก perfectionist อะไรอย่างเงี้ยผมเป็นฟิลแบบปล่อยจอยอะไรอย่างเงี้ยผมไหลไปได้หมดอะไรอย่างเงี้ยก็บอกไม่เป็นไรอย่าไปคิดมากคือถ้าห่วงเนี่ยห่วงเรื่องความมั่นใจแค่นั้นแหละเราไม่อยากให้คิดมากแค่นั้นเลยใช่แล้วเขาเบาลงยังตอนนี้โอ้แผ่วๆแล้วแผ่วๆแล้วแผ่วๆแล้วเดี๋ยวนี้กล้าขึ้นเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วฝ่ายบุ๊กอะคะห่วงฟอสตรงไหนบ้างก็น่าจะเป็นเรื่องนั้นแหละครับเรื่องที่แบบว่ามีอะไรก็อยากให้พูดอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าก็นี่เขาเก็บเงียบเนาะใช่เก็บเงียบเวลาเขาเงียบมากๆเขาจะมีอาการอะไรออกมากลัวเหมือนกันกลัวเขาระเบิดวะเก็บปุ้มเป็นฟีลนิ่งรับมือไม่ถูกเหมือนกันไม่เคยเจอก็จริงฟีลนิ่งเวลาแบบเจอเรื่องอะไรที่แบบว่ามันกระทบจิตใจเราจะนิ่งคือปกติเราจะเป็นคนฟีลแบบว่าเราเจอพี่ๆน้องๆเราก็ alert แล้วก็ extrovert ใช่ไหมพอเจอเรื่องกระทบจิตใจเราเป็น introvert 100%เลยคุณก็สามารถสลับได้ทันทีคือมันจะเงียบแบบเงียบมากครับแบบเงียบแบบเงียบเลยใช่ครับคนอื่นถ้าบุ๊กเห็นเนี่ยบุ๊กก็จะรู้แล้วเจออะไรมาแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยบุ๊กจะมาถามเราเฮ้ยเป็นไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วถ้าเทียบถึงงานในวงการบันเทิงที่ทำมาตอนนี้ตลาดมันแข่งขันกันสูงมากเลยอ่ะคือพี่อยากรู้ว่าระหว่างทั้งคู่เนี่ยมองตัวเองในเส้นทางนี้ยังไงว่ามันจะไปได้ยาวไหมหรือวางแผนตัวเองไว้แบบไหนคะผมว่าคือถ้าด้วยการที่ความแข่งขันมันสูงใช่ไหมครับคือผมว่าเราเป็นฟิลแบบเรามองปีต่อปีตอนเนี้ยเป็นรถแมพเป็นแผนระยะสั้นเป็นแผนระยะสั้นนะใช่แผนระยะยาวคือไปด้วยกันอันนั้นมันมั่นคงไงแต่ระหว่างทางเราก็ยังมีอะไรที่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นข้อดีของเรานะอันเนี้ยเป็นข้อด้อยของเรานะเราก็เอาเหมือนเอารถแมพมาดูแล้วเราก็มาพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าเราก็ดูมันเป็นปีต่อปีไปนะครับมีอะไรเป็นจุดที่ตัวเองอยากพัฒนาขึ้นมาสุดๆในตอนนี้บ้างหลายอย่างเหมือนกันนะครับผมว่าถ้าอย่างส่วนตัวผมอย่างเงี้ยผมก็จะรู้ว่าผมอะด้อยเรื่องเต้นเต้นไม่เก่งเต้นไม่เก่งเป็นคนแบบไม่สนิทกับร่างกายอะไรอย่างเงี้ยไม่ไปด้วยกันมันไม่ไปด้วยกันใช่คือในใจเรารู้สึกว่าฉันทำไม่ได้ซึ่งเราก็เชื่อว่าเราทำไม่ได้แต่คือผมก็รู้แหละว่าศักยภาพมนุษย์ถ้ามันเชื่อมันทำได้หมดแหละแต่ใจเรามันไม่เชื่อเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบเต้นอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าพอเข้ามาอยู่ที่เนี่ยได้ไปแบบว่าได้ไปเจอเพื่อนๆน้องๆหมายถึงว่าเราเป็นฟิลไปเป็นเกสในคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกมันก็สนุกดีนะก็จอยๆไปก็จอยๆดีเลยก็ทำได้นี่อะไรครับใช่พอทำแล้วคนก็ชอบด้วยมันก็เหมือนเป็นการแบบแฟนคลับก็อยากเห็นเรามุมนี้บ้างเขาก็ได้เห็นเลยเราก็รู้สึกว่าถ้าเขาชอบงั้นเราลองดูก็ได้อะไรเงี้ยถ้าช่วงนี้ก็เป็นรู้สึกว่าเรื่องเต้นเรื่องร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยอยากพัฒนามันใช่ที่สุดเลยก็คงเป็นเต้นแหละเพราะเราเห็นน้องๆแต่ละคนเต้นเก่งกันหมดเลยพวกปอนพวกจุงพวกอู๋เขามีสกิลกันหมดแซนต้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเต้นเก่งกันอย่างผมเพิร์ดอะไรพวกนี้ก็จะแบบเต้นกันไม่ได้อะไรเงี้ยแต่นั้นเขายังเล่นดนตรีกันได้นี่ผมเล่นดนตรีก็ไม่ได้ผมนี่เป็นฟิลแบบตลกเป็นวันคือความเต้นไม่เก่งมันก็เป็นเสน่ห์อย่างนึงนะใช่อันนี้ถ้ามองสำหรับบางคนมันก็ดูแบบขาดเกินอะไรบางอย่างก็น่ารักดีใช่กับร่างกายมันก็น่ารักดีมันก็น่ารักดีใช่ครับแล้วในมุมทางด้านการแสดงมีอะไรที่อยากจะพัฒนาหรืออยากจะ challenge มันไหมก็อยากนะครับคือผมว่าปีนี้ผมได้บทที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นฟีลแบบอินเนอร์ในใจเยอะอยู่เหมือนกันแบบอยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยปีนี้เราก็ได้เล่นแต่ว่าก็ยังมีครับคือผมรู้สึกว่าคือผมอยากเล่นอยู่2เวย์มากกว่านี้คือผมอยากเล่นแบบน้ำตากรรมเทศน้ำตากรรมเทศจะเป็นซีรีส์อย่างเงี้ยที่เล่นเป็นโอเวอร์ดราม่าโอเวอร์หน่อยใช่คือเคยคิดว่าไอการเล่นพวกนั้นอ่ะมันต้องเป็นอะไรที่เล่นง่ายแต่คือพอไปคุยกับครูสอน acting อย่างเงี้ยครูเชลอย่างเงี้ยที่เขาแบบสอนอย่างเงี้ยที่อยู่กับครูบิวเขาบอกฟอสการเล่นมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคือเขาว่าเชื่ออย่างนั้นจริงๆแล้วเขาขยายมันออกมาแต่ผมอะตอนแรกผมคิดว่าไม่ได้เรียน acting ผมว่าเราก็ทำแอคชั่นให้มันเวอร์คือเราไม่ได้เล่นที่อินเนอร์เราเล่นที่เอาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบฟังแล้วมันก็มันยากภาษานี้มันยากคุณต้องไปปรึกษาพี่ซันนี่นะใช่ผมเจอเขาแล้วคุณถามเขาไหมพี่ซันนี่ครับ
ผมพูดที่ผมคุยกับเขานะบอกพี่สัญญาพี่ตอนนั้นพี่เล่นดีมากเลยครับแบบเขาบอกเบาๆน้อง เขาไม่ถ่อมเลยใช่ไหมไม่ถ่อมตัวเลย เบาๆน้องเลย แล้วเขาไม่บอกเทคนิคอะไรมาเลยแล้วมันต้องเล่นยังไงอะครับอย่างเงี้ย เขาก็ชิวๆน้องเลยบอกผมแค่นี้เลยแล้วผมก็ชอบเลยอ่ะ ค่ะ โดนเส้นผมมาก แต่จริงๆแล้วการเล่นดราม่ากับการเล่นคอมเมดี้แบบเนี้ยพี่ว่าจุดคอมเมดี้ตัวเนี้ยยากกว่าดราม่า จริงครับ คอม จ เม ริง ดี้ยา จริ ก ง ครับ พอมาเล่นจริง เออ คอมเมดี้ยากกว่าเยอะ มันเป็นเสน่ห์ส่วนตัว ใช่ และกล้ามเนื้อส่วนตัวที่มันต้องสร้างขึ้นมาใหม่ะ ต้องอินพอไว้เองอะผมรู้สึกว่ามัน ใช่ ยากมาก ใช่ ผมรู้สึกเล่นแบบเล่นอะไรพวกลงไปดิฟนี่เล่น ผมก็แบบ ง่ายกว่า ง่ายกว่าเยอะใช่ ใช่เพราะเรามีประสบการณ์เยอะไง ค่ะ เราแบบเราอาจจะแบบด้วยอายุเท่านี้ เรามีประสบการณ์มาเยอะ เราหยิบมาใช้ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องแบบความเศร้าหรือเสียใจอะมันมีเยอะมากในชีวิต แต่ไอ้ที่มันตลกคอมเมดี้เฮฮาขนาดนั้นมันไม่มีในชีวิตขนาดนี้เราคิดไม่ออกเราต้องปั้นมันขึ้ มัน นมา ต้อง อะไร ปั้น เงี้ และ ย ต้องหาจังหวะพาร์ทเนอร์เรามีรีแอคยังไงกลับมา มันรับส่งกันสดด้วยนะ ใช่ครับ แล้วย้อนกลับมาตรงบุ๊กบ้าง ครับ ที่เมื่อกี้พี่ถามฟอสไป มีอะไรในวงการที่ตัวเองอยากจะพัฒนาอีกไหมคะ เอาจริงๆเยอะเหมือนกันครับ อย่างที่ฟอสบอกเลยครับบุ๊กก็เป็นคนไม่ได้ถนัดเรื่องเต้นเรื่องร้องอะไรเหมือนกันครับ แล้วบุ๊กก็รู้สึกว่าช่วงหลังๆเนี่ยบุ๊กรู้สึกว่าบุ๊กอินกับการร้องเพลงครับ บุ๊กรู้สึกว่าอยากทำให้ได้อะเราบางทีเราเห็นคนที่เขาแบบร้องเพราะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบโหเสน่ห์ มั มัน น ว้าว เพิ่ม เนอะ แบบ อืม อะไรอย่างเงี้ยบุ๊กรู้สึกว่าถ้าสมมติเราร้องได้บุ๊กก็เคยจินตนาการนะครับเปิดเสียงเขาอย่างเงี้ยแล้วก็เราถ้าสมมติเป็นเสียงเรามันก็คงดีอะไรเงี้ยมันก็คงหล่อดีอะไรเงี้ยครับ ค่ะ แล้วมีไปฝึกไปเรียนเพิ่มไหมคะ ก็ฝึกอยู่ครับเรื่อยๆครับ แล้วมีคนเคยให้คะแนนเราไหมว่าคะแนนการร้องเพลงของเราทั้งคู่เป็นยังไง โอ้ไม่เคยมาแต่ว่าน่าจะเกินครึ่งมาไม่เยอะเท่าไหร่ ก็ยังดี โอเคก็อย่างที่บอกบางอย่างมันไม่ต้อง100%มันก็น่ารักดี ครับ แค่ร้องให้มันรู้สึกแบบว่าถูกคีย์และจริงใจและถ่ายทอดอารมณ์ได้มันก็ ใช่ครับ อาจจะเป็นความน่ารักอีกอย่างหนึ่งหรือเปล่าก็มี2เรื่องนี้ที่อยากจะพัฒนา แล้วทางด้านการแสดงอะคะมีบทอะไรที่ตัวเองแบบอยากรับอย่างนี้เขาน้ำตากรรมประเทศเนี่ยของคุณเป็นคืออะไร เอาจริงๆของบุ๊กอยากได้แบบพวกบูอะไรอย่างเงี้ยครับพี่แอน อยากเล่นบู ใช่บุ๊ก ทำไมอะบูมันยากนะ ไม่ด้วยความไม่เคยอะครับพี่แอนแล้วเราเหมือนเราก็ชอบดูแบบ Power Ranger อะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็ก ค่ะ อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันก็น่าจะมันดีแบบฉากเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับแบบต่อยกันอย่างเงี้ยแล้วบุ๊กรู้สึกว่ามันถ้าสมมติเราได้เล่นอะไรเงี้ยมันน่าจะสนุกอะไร บุ๊กได้ เงี้ย เคยลองยัง ไม่เคยเลยครับ แต่มีแต่คนบอกว่าเหนื่อยมาก มันเหนื่อยมาก เหนื่อยมากใช่ไหมครับ แต่ถ้าเล่นได้มันก็เจ๋งจริงนะ เท่นะครับเท่ มันเท่มาก มันก็ต้องไปจัดการกับร่างกายพอสมควร อยาก นี่ รู้คิวบูว่าเขาแบบจับกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ ค่ะ พี่ว่าต้องได้แน่ซุนๆอยู่แล้วพวกคุณอาจจะต้องได้โอกาสนี้กันมาเร็วๆนี้แหละ ถ้ามีเข้ามาก็ยินดีครับ ก็ยินดี ยินดีครับ แล้วทีนี้การแข่งขันที่เมื่อกี้พี่เกรินไปอะค่ะว่า คือตลาดนี้มันแข่งกันเยอะมากเลยนะบางทีอยู่กัน2 เดือนดังวูบสักพักก็วูบหายไป ไปไว แล้วก็มาวูบแล้วก็วูบหายไป จริง คุณรับมือกับการเปลี่ยนแปลงอันรวดเร็วตรงนี้ยังไงกันนะ อืม เราจะดึงตัวเองยังไงมีเทคนิคไหมที่ทำให้คนอยู่กับเรานานที่สุดเท่าที่จะนานได้ อันนี้ก็มันเป็น บุ๊กว่าไม่ ปัจจัยภายนอกครับเราคอนโทรลไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ แต่ถามว่ารับมือได้ไหมอะรับมือได้เพราะว่าผมกับบุ๊กอะมาจากไม่มีอะไรเลย จากศูนย์นะครับ ก็มาจากศูนย์หมายถึง ถ้าเรา ว่าก ลับไปจุดเดิมเราก็รู้สึกว่าเราก็ เฉย อืม ๆว่ามันตอนนี้มันคือกำไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยที่เราสู้มา ดีจัง มันมีคนเห็นแล้วอะไรเงี้ยโอเค เรามีคนที่รักแล้วก็หวังดีกับเราแล้ว วันนี้ผมว่ามันแฮปปี้มากๆแล้วถ้าวันหนึ่งจะกลับไปจากที่ให้กลับไปไม่มีอะไรเลย ผมว่ามันก็เป็นสัจธรรม เพราะว่าดาราก็มีมาทุกยุคคนที่เคยดัง เมื่อปีแบบ60 70ผมไม่รู้ชื่อเขาแล้วตอนนี้ถ้าวันหนึ่งอนาคตคนจะลืมชื่อเราไปก็ไม่เป็นไร อืม ก็เฉยๆครับไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้น เอาจริงๆทุกวันนี้มันเกินที่แบบเอาจริง เกินฝัน ๆถ้าพูดแบบนี้ก็เกินฝันไปจริงๆครับ ค่ะ เพราะว่าบุ๊กอะเข้าตอนที่บุ๊กรู้สึกว่าเดี๋ยวบุ๊กจะเข้ามาวงการบันเทิงนะบุ๊กเคยบอกกับฟอร์ดว่าบุ๊กอะแค่มีคนติดตามบุ๊กแบบจำนวนหนึ่งบุ๊กก็ดีใจมากแล้วอะครับ คือแบบแต่ว่าตอนนี้แบบว่าเหมือนแบบโหมันเกินไปมากๆครับมีคนรู้จักเรามีคนแบบ อะไรอย่างเงี้ยมีคนแบบว่ามีความสุขที่ได้เห็นเราอะไรอย่างเงี้ยบุ๊กว่ามันก็ แล้วถ้าพูดถึงความเขาเรียกอะไรจังหวะกดดันความเหนื่อย การท้อแท้ในวงการเนี่ยมันมีอะไรเรื่องอะไรทำให้เราไปถึงจุดนั้นบ้างไหม เป็นฟิลเรื่องความคาดหวังแล้วกันครับ ค่ะ ความคาดหวังว่าอย่างบางเรื่องเนี่ยบุ๊กอาจจะแบบหวังไว้แบบสูงมาก แต่ผมไม่ได้แบบผมเป็นฟิลว่าผมไม่ได้สูงตามนั้นนะผมค่อนข้างแบบมองโลกแบบ
ปงแล้วกันอะไรเงี้ยพอมันมาเจอกันอย่างเงี้ยบุ๊กก็จะตอนนั้นก็แบบทำไมเราคิดกันอย่างนี้ทำไมไม่ไปให้สุดแต่คือผมฟีลแบบเหมือนอย่างที่บุ๊กบอกผมผ่านอะไรมาเยอะอะไรเงี้ยก็ผมก็จะชิวๆกว่าอะไรเงี้ย ค่ะ มัน มัน ก็ ก็ จะ เลยไม่เจออะไรที่มันท้อจนกระอักเลือดหรืออะไรขนาดนั้นเราก็ไม่มีใช่ไหมคะ ใช่แต่ว่าพอเวลามันผิดหวังมันดีฟมากไง ก็ดิ่งนิดนึง ดิ่งแบบดิ่งเลยอะไรเงี้ยแต่ผมจะแบบไม่เป็นไรอะไรเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยคือบุ๊กเป็นคนที่ถ้าสมมติทำอะไรสักอย่างอะบุ๊กต้องแบบต้องทำให้สุดจนกว่าจะเห็นผลลัพธ์อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ซึ่งเอาจริงๆบุ๊กได้บทเรียนตรงนี้นะพี่แอนบุ๊กรู้สึกว่าทุกความตั้งใจเราไม่ได้จำเป็นต้องได้ผลลัพธ์ที่เราคาดหวังเสมอบุ๊กรู้สึกว่าบางอย่างอะครับพี่แอนเราตั้งใจมากนะครับมันกลายเป็นว่าผลลัพธ์มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราตั้งใจอะ แล้วเราเป็นเราก็ท้อถอยนะ ท้อครับใช่ไหม ใช่คือมันท้อมากครับพี่แอนมันแบบคือด้วยเนเจอร์บุ๊กเป็นคนใส่สุดอะครับมันเราอ่านหนังสือสอบอะครับเราอ่านเท่าไหร่เยอะเท่าไหร่เราก็ทำข้อสอบได้เยอะขึ้นใช่ไหมครับแต่ว่าบนโลกนี้จริงๆครับมันไม่ใช่แบบนั้น ได้อย่างนั้น มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นครับแล้วมีวิธีปรับจูนยังไงให้ตัวเองไปเข้าใจมันได้อะเราแค่เบาลงครับเราไม่ได้ตั้งใจน้อยลงนะครับเราแค่ทำของตัวเองให้เต็มที่ที่สุดอะครับค่ะคือเต็มที่แต่ว่าไม่ได้คาดหวังให้มันหูต้องไปขนาดนี้นะฉันอ่านหนังสือ100 หน้าฉันต้องทำข้อสอบให้ได้100 ข้อนะอะไรไม่ใช่อย่างนั้นครับอาจจะอ่านหนังสือ100 หน้าอาจจะทำข้อสอบได้แค่20 ข้ออะไรอย่างเงี้ยแล้วจริงๆในวงการเรามันไม่ได้มีเงื่อนไขมันไม่ได้มาจากตัวเรานะมันมาจากปัจจัยข้างนอกด้วยจังหวะที่เราออกมาคนดูจริตคนดูรู้สึกกับเรายังไงอะไรเงี้ยบางอย่างมันก็เราก็ทำสุดของเราแล้วก็ดีนะคะที่คุณทั้งคู่มีโหมดแบบเซฟโหมดตรงนี้ของตัวเองไว้อะมันก็จะทำให้เราแบบไม่ต้องจิตตกหรือแบบเปลืองพลังงานมากแล้วอย่างนี้ทั้งคู่มีการเติมแพชชั่นให้ตัวเองยังไงกันบ้างคะบุ๊กต้องเตรียมเยอะเลยครับต้องทำยังไงคะอย่างตอนนี้ก็ถ่ายซีรีส์อยู่ใช่ไหมครับบุ๊กแพลนไว้เลยว่าบุ๊กจะต้องได้พักได้พักครับใช่จะต้องได้เว้นระยะได้พักหายใจนิดนึงเหมือนเพื่อเหมือนบุ๊กว่าการแสดงมันเหมือนเราใช้พลังงานนะครับบุ๊กรู้สึกว่าเราใช้พลังงานกับตัวละครนั้นไปเหมือนเราใช้จิตวิญญาณของเราแบบออกไปแล้วอะเหมือนถ้าสมมติเราไม่ได้เติมสิ่งที่มันแบบว่าฮีลใจเราตัวเราจริงๆอะครับมันจะไม่มีอะไรเอาไปใช้ต่อครับบุ๊กรู้สึกเหมือนเราเอาออกอย่างเดียวครับเราไม่ได้เติมครับบุ๊กเลยรู้สึกว่าเราต้องได้พักผ่อนเราต้องได้ทำสิ่งที่เราอยากทำจะเล่นโทรศัพท์หรือว่าจะออกไปเที่ยวอะไรเงี้ยก็ต้องได้ทำก็ต้องได้ทำไม่งั้นงานต่อไปเราไม่ดีแน่ๆการเติมของผมมันง่ายเลยครับการเติม energy ของผมอาจจะเป็นฟีลในวันที่แบบเราทำงานหนักมาแบบสมมติว่าเดซทำงานหนักมาทั้งแบบ2 อาทิตย์แบบไม่ได้หยุดเลยแล้วเราได้แก๊ปว่างวันหนึ่งอย่างเงี้ยความสุขของผมก็คงเป็นแบบการได้แบบว่ากินข้าวหาอร่อยกับครอบครัวเล่นกับแมวที่บ้านหรือว่าดูแมวเล่นกันสัก2 ชั่วโมงก็แฮปปี้แล้วได้ไปเล่นฟิตเนสกับเพื่อนอย่างบ้าคลั่งหรือแบบได้ไปวิ่งกับเพื่อนผมก็แค่นี้ผมก็ฟีลจอยแล้วอะไรเงี้ยแฮปปี้แล้วเรารู้สึกว่าเราได้ใช้ชีวิตอย่างสุดแล้วมันสนุกแล้วอะไรเงี้ยครับใช่แต่ในความเป็นนักแสดงอ่ะมันต้องมีจังหวะแบบว่าเคลียร์ฮาร์ดดิสก์ของตัวเองนะพี่อันมีไหมครับเป็นครับหมายความว่าฮาร์ดดิสก์เรามันจะเต็มไงนึกออกไหมครับพอเราเล่นเรื่องนี้เสร็จมันเต็มมันต้องล้างอะค่ะแล้วเราก็ต้องไปใหม่ใส่มันใหม่อะไรแล้วพี่อันเคยมีถ่ายติดกันพี่อันมีค่ะแต่ว่าพอมีไปเรื่อยๆมันก็เล่นเป็นอัตโนมัติไงนึกออกไหมคะอันนี้ไม่ใช่ข้อดีเลยนะคะอะไรเงี้ยอันนี้เห็นด้วยว่าที่คุณแบบรีเซ็ตตัวเองเร็วมากปกติพี่ยังไม่ค่อยเห็นนักแสดงรุ่นใหม่แบบพูดถึงสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยเลยไม่แน่ใจว่าทุกคนเป็นแบบนี้หรือเปล่าแต่พอได้ยินก็ใช่จริงๆแล้วมันเป็นแบบนั้นนะคุณต้องแบบคลีนตัวเองอะล้างระบบเก่าๆแล้วก็ใส่อินพุตอะไรใหม่ๆเข้าไปให้กับเรื่องใหม่ๆอะไรเงี้ยบางคนอาจจะแบบลืมนึกถึงก้อนตรงนี้ของเราไปอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องราวที่ดีที่คุณ2 คนแบบปรับจูนได้นะทีนี้ย้อนกลับมาถามถึงผลงานล่าสุดที่กำลังจะออนแอร์เนาะก็คือซีรีส์เรื่องความลับในบทเพลงที่บรรเลงไม่รู้จบมันชื่อยาวงั้นใช่ชื่อยาวไหนลองทวนให้พี่ฟังชื่ออะไรนะความลับในบทเพลงที่บรรเลงไม่รู้จบทำไมถึงเป็นชื่อนี้ชื่ออังกฤษง่ายกว่าเยอะเลยฮะชื่ออังกฤษว่า Melody of Secret ครับโอเคเรื่องมันยังไงล่ะคะคร่าวๆเนี่ยเรื่องมันก็ยาวเหมือนชื่อใช่ครับเป็นคอมเมดี้ดราม่าโรแมนต์หรืออะไรยังไงเป็นแบบสืบสวนสอบสวนเลยครับเหรอโหซัสเพนอะไรพวกนี้เหรอคะใช่ครับใช่ออนแอร์เมื่อไหร่คะ5 ธันวาครับก็จะได้ดูกันสิ้นปีนี้แล้วใช่ครับอะไรคือความท้าทายของเรื่องนี้หลายอย่างเพราะมันค่อนข้างไกลตัวอย่างผมเนี่ยเล่นเป็นนักอาชญาวิทยา
บุ๊กเนี่ยเล่นเป็น นักข่าว นักข่าวอาชญากรรม ค่ะ มันค่อนข้างไกลตัวมาก อืม ใช่เราก็ต้องไปรีเสิร์ชกันหน่อยเลยครับใช่อย่างผมก็ไปคุยกับแบบคุยกับอาจารย์เลยครับที่เขาแบบเป็นทางนั้นจริงๆเลยครับใช่อย่าง แล้ว บุ๊ก คาแรคเตอร์เขาเป็นยังไงคะ เขาก็จะเป็นฟีลว่าผมก็ถามว่าแล้วแบบถ้าเราจะเป็นนักอาชญาวิทยาเนี่ยมีอะไรที่เราต้องทำหรือสังเกตในการที่แบบว่าดูคนร้ายอาชญากรบ้าง นักอาชญาวิทยาคืออะไรอันนี้อธิบายให้คนดูบางคนอาจจะไม่เข้าใจอ่ะ ครับผมก็เป็นฟีลว่าแบบว่าเราเนี่ยต้องสมมุติว่าถ้าเรามีผู้ต้องสงสัย ค่ะ เรา 4-5 คนในคดีเนี่ยเราก็ต้องมาดูพฤติกรรมว่าใครอ่ะที่มีจุดที่แบบว่ามันตึกว่าแบบคนเนี้ยอาจจะเป็นฆาตกรนะอะไรอย่างเงี้ยคือแพทเทิร์นของคนแบบว่าที่เป็นฆาตกรเขาจะมีรูปแบบอยู่ ค่ะ ใช่อย่างเช่น สมมุติว่าอันนี้แบบยกตัวอย่างแบบ example ง่ายๆนะแบบสมมุติว่าถ้าคนที่เป็นแบบฆาตกรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ทั้งหมดนะแต่บางทีเขาจะมีบุคลิกภาพที่แบบย้ำคิดย้ำทำหรือแบบเวลาคุยหรือโกหกเขาจะแบบหลบตา หรือถ้าสมมุติว่าเราถามเขาเรื่องเดิมๆ5 รอบอย่างเงี้ยถ้าเป็นคนที่พูดความจริงอ่ะมันจะเล่าตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงจุดจบแต่ถ้าเป็นคนที่โกหกเนี่ยเขาจะเล่าอย่างเงี้ยเรื่องราวไม่ปฏิบัติต่อเขาจะต้องนึก อ๋อ เหมือนเวลาเราคุยกัน โอค แล้วแบบ โอเค อะไรนะครับอันนี้คือรู้แล้วว่าคุณเมคเรื่องขึ้นมาเพราะมันไม่ได้ ค่ะ เกิดขึ้นจริง มันเป็นสิ่งที่มันไม่ได้มีในเมมโมรีมันเป็นสิ่งที่คุณเมค ค่ะ ใช่เขาจะมานั่งละพฤติกรรมเนี้ยอย่างนี้นะใช่แต่เพราะว่าทุกคนเป็นผู้ต้องสงสัย ค่ะ อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ แล้วในคาแรคเตอร์คุณต้องเป็นคนนิ่งคีปคูลหรือว่าเป็นคนน่ารักล่าเริงคือคาแรคเตอร์ของผู้ชายที่ทำอาชีพนี้เขาเป็นไงคะที่เซตไว้ ถ้าในเรื่องก็เป็นแบบเป็นฟิล จริงจังหน่อย จริงจังทำงานใช่ อ่า แต่เวลาอยู่กับเขาก็จะเป็นอีกมุมหนึ่ง มันหวาน หวาน หวานอ๋อเหรอค แป ดี ลงร่างครับแปลง ฟิล ร่าง แปล กู๊ด งร่างได้อะ เรื่องนี้ฟิลกู๊ดนะฮะ อ๋อเหรอคะแล้ว ไม่ดีครับ แล้วของบุ๊กอะครับ ของบุ๊กเป็นนักข่าวอาชญากรรมครับผม คาแรคเตอร์เป็นยังไงคะ เอาคาแรคเตอร์เป็นคนมุ่งมั่นครับเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจทำงานครับ จะหาข่าวให้ได้ จะหา อย่งเงี้ย ข่าวให้ได้แล้วแบบว่าเรามีปมของเราด้วยครับ ค่ะ ในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรมีคดีที่เราต้องไขด้วยเราก็ต้องเหมือนทำสิ่งทั้งความรักด้วยทั้งคดีด้วยแบบควบคู่ไปด้วยอะไรฟิลนั้นนะครับ แล้วโดยฟังก์ชันอาชีพคุณอ่ะมันมาวุ่นวายอะไรกับอาชีพเขาได้อะคะ ด้วย มันมี ด้วย งัดกันไหมมันงัดกันด้วยอะไรในสองอาชีพเนี่ย คือถ้าในเรื่องก็คือเจอคดีเดียวกันครับ ค่ะ แล้วก็คือเขาก็มาดูเราก็มาดู อืม แล้วก็โอ้โหมันเรื่องราวหลายๆอย่าง มันทำให้เขาสองคนอะเกี่ยวพันกันครับ ทางแบบเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยครับ ค่ะ จริงๆกับผมอยากเสริมมากผมเคยคุยกับพี่เตอร์ครับเราเปลี่ยนชื่อเรื่องไหม เป็น เปลี่ยนเป็นอะไรพบรักในจุดเกิดเหตุอย่างเงี้ย เฮ้ยเข้าใจง่ายดีจำได้ง่ายด้วยนะ ตรงตัวเลยอะไรเงี้ย แต่ ใช่ จริง ๆ เรื่องนั้นก็ใช้ได้นะเพราะว่ามันคือจุดนั้นเลยครับที่ทำให้เราแบบ มันก็ จอ เกิดความรักตรงระหว่างงานตรงนั้นเกิดขึ้นเหรอคะ ใช่ อาจจะเรื่องดูหวานขึ้น อ๋อเรื่องก็จะดูหวานขึ้น เออ แต่ล้อมไปด้วยความอาชญากรรมอาชญากรเต็มไปหมดนะก็น่าสนใจเนาะ ใช่ครับฟิลนั้น อันนี้มีกี่ EP นะคะ มี10 ครับ 10 EP ใช่ฮะ บทมันแบบยากขึ้นเรื่อยๆไหมหรือจริงๆแล้วมันบทหวานตลอดทั้งเรื่อง ผมบทยากครับบทยากเลย เหรอคะ ด้วย นี่น่าดู ตัวละครของบุ๊กเนี่ยผมใช้คำว่ายาก เหรอคะ เลยตัวผมชิลลิ่งกว่าสบายๆ ตัวนี้เขา ไม่ เหมือนเป็นแสงอาทิตย์ เป็น อ่า พระอาทิตย์ อันนี้คือมืดมนไปเลยครับ มืดมนอะไรเงี้ย ดิ่งลงไปแบบ ค่ะ สุดโลกเลยครับ อ่า ใช่คุณจะดิ่งไปแค่ไหนผมแสงสาดส่องไปถึงหมดอะไรเงี้ย โอ้น่ารัก ใช่ จัง เป็นฟิลนั้น หลังจากที่เล่นกันมา 5 ปีแล้วเนาะเป็นคู่กันมาตลอดเนี่ยมีแบบจะเปลี่ยนแนวทางของซีรีส์ที่จะเล่นบ้างไหมคะ อืมผมว่าด้วยความที่เราเป็นนักแสดงอะอินเนอร์เราจริง ๆ แล้วเราก็แบบ ถ้าสมมุติว่าเราอ่านบทแล้วมันใช่อ่ะคือเราก็อยากเล่นหมดแหละพอรู้สึกว่าบทมันตัวละครเนี้ยมันเราแบบเรียกร้องเราอะไรเงี้ยผมว่าถ้ามีโอกาส แล้วก็บทมันโดนจริงๆอะผมว่ามันก็ไปได้หมดแหละเราไม่ได้อยากมาฟิสิกอลว่าฉันต้องเล่นอย่างนี้เท่านั้นนะเพราะว่าเราเป็นนักแสดงด้วยความเป็นศิลปินอ่ะมันอยากเล่นทั้งหมดแหละครับใช่ ค่ะ ถ้ามีโอกาสเข้ามาเราก็พิจารณาหมดใช่ก็ไม่ได้ปิดโอกาส ผมไม่ได้ปิดโอกาสตัวเองด้วยกันทั้งคู่ใช่ แล้วบุ๊ก บุ๊ก อะ ว่ามันคือความสนุกด้วยครับพี่แอน อืม บุ๊กว่าความสนุกในอาชีพนักแสดงมันคือการได้เล่นหลายๆอย่างอะครับ อืม เพราะไม่งั้นเราจะเบื่อครับเรา ก็ซ้ำทางเดิ ใช่ ม มันคือแพชชั่นในการทำงานระดับอย่างหนึ่งด้วยครับบุ๊กว่านะครับ ถ้าสมมุติเราได้ทำงานที่มันแตกต่างออกไปอะไรเงี้ยมันเหมือนเราก็ได้ไปทำสิ่งใหม่ๆอะครับเหมือนเราทำสิ่งเนี้ยมาเยอะๆอย่างเงี้ยบางทีมันก็แบบโหช้ำอะไรอย่างเงี้ยครับเราไปทำสิ่งใหม่ไปเจอสิ่งใหม่อะไรเงี้ยเราก็อาจจะสนุกมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ ค่ะ ใช่ เพราะแฟนๆนะแบบอย่างผมก็จะบอกแฟนๆว่าเนี่ย
ผมกับบุ๊กเล่นด้วยกันมาทุกปีเลย ไม่เบื่อบ้างหรอ5 ปีแล้วนะหน้าเดิมๆเล่นอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาชอบเขาอยาก เขาแฮปปี้ อยากให้มีฟอสบุ๊กมีด้วยกันปีละ10 เรื่อง100 เรื่อง50 เรื่อง ผมกับบุ๊กก็แบบโอ้ถ้าเล่นได้จริงเบื่อตายห่า10 เรื่องเลยเหรอโอ้ไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยแบบฟิลแบบเปลี่ยนกลิ่นบ้างไปเล่นอย่างอื่นบ้างเงี้ยไปแบบออกจากบ้านไปเล่นอย่างอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยไปหาความสนุกไปหาความท้าทายใหม่ๆเลยครับใช่ก็เรียกได้ว่าเรามีโอกาสที่จะได้เห็นเนาะ ถ้ามีเข้ามาก็พิจารณาแน่ๆครับใช่ สุดท้ายวางแผนชีวิตแล้วก็งานในวงการนี้ไว้ยังไงบ้างคะ แค่มีความสุขในการทำงานเลยพี่แอนบุ๊กใช้คำนี้จริงๆครับ ค่ะ เพราะว่าบุ๊กเริ่มมาจากคนที่กดดันตัวเองอะครับแล้วมันไม่มีความสุขพี่แอนมันทำงานแล้วมันไม่มีความสุขอะครับจนเราได้มาคำตอบว่าทำไปเถอะให้มันมีความสุขอะแล้วเขาจะพาเราไปถึงไหนเราค่อยตามเขาไปหมายถึงโชคชะตาอะไรอย่างเงี้ยครับ ค่ะ บุ๊กคิดแค่นั้นเลยครับ แค่นั้นเลย จริง ๆ ครับพี่แอน แล้วของฟอสอะครับ ผมก็คล้ายๆกันครับ ผมขอแค่ณวันนี้ที่ผมมาทำงาน ผมยังเป็นผมณวันนี้อยู่ ผมณวันนี้หมายถึงว่าการมาทำงานได้เจอทุกคน แล้วผมยังรู้สึก enjoy ยังแฮปปี้รู้สึกแบบโอ้สนุกจังเลยแบบไม่เบิร์นเอาท์อะไรเงี้ยแบบอยากให้เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยอยากเป็นอย่างนี้ให้นานที่สุด ค่ะ ใช่เพราะว่าเราก็สนุกแล้วก็รักกับสิ่งนี้ ก็อยากจะมีความสุขในทุกๆวัน ค่ะ เพราะว่าการทำงานที่มีความสุขอ่ะมันเป็นอะไรที่มันแฮปปี้ครับแล้วนี่ก็เป็นสิ่งที่เราชอบด้วย ก็อยากจะเป็นอย่างนี้ไปนานๆเลยครับใช่ แล้วเคยนึกถึงวันที่ทั้งคู่ไม่ได้ทำงานด้วยกันแล้วไหมเคยนั่งจินตนาการถึงภาพตรงนั้นไหมคะว่ามันจะเป็นยังไง ก็มีนะมีคุยกันนะแบบ นะคะ 10 ปีต่ออย่างเนี้ย เรา เรา จะ ไม่รู้ ยังไง ว่าคือยุคนี้มันเป็นยุคที่อะไรมันก็มาแรงมาไวไปไวก็เหมือนกัน เราคิดว่าเอ้ยบุ๊ก10 ปีต่ออย่างเนี้ย15แล้วกันนะ จะทำอะไรกัน เรา15 ปีแน่ๆเนี่ยกูว่ามึงกับกูไม่น่าอยู่ในวงการแล้วแหละหรือเปล่าไม่รู้ โอ้โห ใช่ ดูหดหูมากไม่อยู่เลยเหรอ ไม่มี ก็ เลยเหรอ เคยคุยกันจริงๆครับพี่แอน ใช่ ใช่เพราะ ค่ะ บุ๊กกับฟอสจะเห็นตรงกันตรงนี้แหละว่า ค่ะ เราคิดเสมอครับว่าทุกอย่างมันไม่ยั่งยืนอยู่แล้วครับพี่แอน ค่ะ ใช่เราก็เคยคุยกันว่าจะยังไงแต่ว่าก็คุยกันเล่นๆนะครับ ก็แบบว่าก็คงทำนู่นทำนี่อะไรกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ พี่ ครับใช่ พี่เห็นหลายคนแล้วครับ พูดแบบเนี้ยไม่ได้ไปไหนหรอก ก็ยังวนอยู่อย่างนี้แหละ เอาละค่ะก็พี่เชื่อมั่นว่าทั้งคู่ยังต้องอยู่ในวงการนี้ แล้วก็ได้ทำอะไรที่หลากหลายและก็ท้าทายทั้งคู่อีกเยอะแยะแน่นอนนะคะ วันนี้แพลวทอล์กทีวีขอบคุณมากที่ทั้งฟอสและบุ๊กมาให้เกียรตินะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ